รักบางทีก็ไม่มีอะไรมาพลัดพรากให้จากกันได้แม้แต่ความตายสวัสดีครับชาวไทยสารแหน่ทุกท่านขอบคุณที่เข้ามารับฟังนะครับถ้าชอบฝากติดตามช่องไทยสารแหน่ด้วยนะครับวันนี้ผมมีเรื่องแปลกๆที่ผู้เฒ่าท่านหนึ่งเล่าให้ผมฟังมานำเสนอครับในสมัยที่ผู้เฒ่าท่านยังเด็กท่านบอกว่าท่านอยู่หมู่บ้านหนึ่งที่อยู่ติดกับชายแดนฝั่งแม่น้ำโขงครับการทำมาหากินจะต้องเกี่ยวกับน้ำหรือหาปูหาปลาและการเข้าป่าหาล่าสัตว์หาของป่านำออกมาแลกข้าวแลกเกลือหรือขายแล้วแต่โอกาสครับรินเป็นสาวสวยที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านและไปถากถางป่าทางทิศตะวันตกของหมู่บ้านลึกห่างออกไปจากหมู่บ้านประมาณ2 โลเธอบอกว่ามากับสามีแต่เธอไม่เคยพาสามีเข้ามาแนะนำคนในหมู่บ้านให้รู้จักเวลาเธอหาของป่ามาได้เธอก็จะเอามาแลกเองบอกว่าสามีของเธอเป็นคนเข้าไปหามาให้ด้วยความที่รินเป็นคนสวยเวลาเดินเข้ามาแลกของที่หมู่บ้านหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่จะชะม้อยชะม้ายชายตามองเธอด้วยความหลงไหลแต่เธอก็ไม่สนใจใครครับและบอกทุกคนว่ามีสามีแล้วเย็นวันหนึ่งขณะที่เธอเดินกลับบ้านได้มีหนุ่มชะกันต่างหมู่บ้าน3 คนที่เข้าป่าล่าสัตว์3 คนนี้เป็นนักเลงหัวไม้นิสัยเก่งมะเรกเกเรก้าวร้าวและเป็นอันธพาลประจำถิ่นระแวกหมู่บ้านแถวนี้ทุกคนรู้ดีว่าทั้ง3 คนนี้มีนิสัยที่แย่เดินสวนทางกับเธอและเห็นรินเป็นหญิงสาวที่สวยมากมีเสน่ห์น่าหลงไหลพวกเขาเลยชวนกันแอบตามเธอไปว่าเธอเป็นใครและอยู่ที่ไหนอยู่กับใครเมื่อมาแอบดูเธอที่บ้านกลางป่าหลังเปลี่ยวของเธอพวกเขาก็รู้ว่ารินอยู่คนเดียวไม่มีใครอยู่ด้วยก็เกิดความคิดไม่ดีและพวกเขาก็ซุ่มรอให้ฟ้ามืดลงครับเมื่อฟ้ามืดทั้ง3ก็ย่องขึ้นไปบนเรือนของเธอเพื่อจะทำไม่ดีไม่ร้ายเมื่อขึ้นไปถึงเรือนทั้ง3ก็เรียกเธอน้องสาวน้องสาวเปิดประตูให้พวกพี่ด้วยพวกมันคนหนึ่งร้องออกไปแต่เงียบไม่มีเสียงตอบใดๆพวกมันเรียกอีกครั้งก็เงียบถ้าอย่างนั้นก็พังประตูเลยคนหนึ่งในกลุ่มเสนอมาทั้ง3ผลักประตูแรงๆประตูก็ยังไม่ขยับอะไรมันจะแน่นขนาดนี้วะเนี่ยคนหนึ่งในกลุ่มบ่นถอยออกมาคนหนึ่งพูดพร้อมเงื้อเท้าขึ้นถีบประตูอย่างแรงมันได้ผลประตูเปิดผางเข้าไปข้างในทันทีภายในบ้านจากแสงตะเกียงที่จุดอยู่พวกมันมองเห็นรินนั่งพับเพียบมองมาที่พวกมันอย่างไม่สนใจใยดีอยู่คนเดียวจริงๆด้วยจัดการเลยคนหนึ่งในกลุ่มพวกมันพูดขึ้นพวกมันเดินตามหลังกันไปในบ้านอย่างคึกคะนองแต่แล้วไอ้คนที่เดินนำหน้าก็หยุดกึกลงกระทันหันพวกที่ตามมาชนหลังกันอย่างแรงอะไรวะพวกมันคนหนึ่งพูดขึ้นพวกมันชะโงกหน้าไปมองข้างหน้าบัดดลนั้นร่างกายของพวกมันก็เย็นเฉียบเพราะสิ่งที่พวกมันเห็นคือบุรุษถอดเสื้อร่างกายกำยำล่ำสันถือดาบในมือยกขึ้นเตรียมพร้อมที่สำคัญที่สุดที่ทำให้พวกมันหัวใจแทบวายก็คือบุรุษที่ยืนถือดาบเงื้อง่ายอยู่นั้นไม่มีหัวครับพวกมันทั้ง3รีบกระเสือกกระสนหนีลงเรือนอย่างไม่คิดชีวิตแล้วร่างชายหนุ่มถือดาบไม่มีหัวก็หายวับไปรินนั่งจ้องแสงไฟจากตะเกียง
แล้วเธอก็ทอดถอนใจออกมาอย่างแรง2-3 ครั้งเธอได้ยินเสียงร้องโหยหวนของชาย3 คนดังแว่วมาในยามราตรีการรินล้มตัวลงนอนตะแคงมองไปที่แสงตะเกียงไม่วางตาสายของวันต่อมาชาวบ้านที่เข้าไปหาของป่าได้พบศพของชาย3 คนคนแรกล้มคล่อมตอไม้แหลมเสียบกลางอกลืมตาโพลงอีกคนเหมือนตกลงมาจากที่สูงสภาพเลือดท่วมตัวอีกคนเหมือนคอหักหมุนได้รอบทั้ง3 คนตายอย่างอนาถไม่ห่างไกลกันเลยครับทุกคนในหมู่บ้านรู้ว่าทั้ง3 คนที่ตายคือนักเลงหัวไม้หมู่บ้านใกล้เคียงแต่ไม่รู้สาเหตุการตายว่ามาจากอะไรวันเวลาผ่านล่วงไปได้ประมาณ3 เดือนรินก็ยังนำของป่ามาแลกข้าวแลกเกลือและมีของที่ไม่ได้นำมาแลกมาฝากให้ชาวบ้านกันเป็นประจำทำให้ชาวบ้านรักและเอ็นดูรินกันทุกคนก่อนเข้าพรรษาประมาณ7 วันเย็นวันนี้รินเอาของป่ามาให้ชาวบ้านบอกว่าไม่ได้มาแลกอะไรเพราะของกินของใช้ยังเหลืออยู่แต่เอามาให้เป็นสินน้ำใจที่ชาวบ้านช่วยเกื้อหนุนข้าวปลาให้เธอไม่ขาดและเธอบอกว่าพรุ่งนี้9 โมงเช้าอยากจะให้ชาวบ้านเข้าไปช่วยเธอที่บ้านหน่อยมีงานให้ช่วยเหลือชาวบ้านก็รับปากชาวบ้านถามว่างานอะไรเธอก็บอกว่าเมื่อไปถึงก็จะรู้เองครับ9 โมงเช้าของวันต่อมาชาวบ้านชายหญิงหลายคนก็เข้าไปที่บ้านของรินเพื่อช่วยงานที่เธอบอกพอไปถึงก็เห็นบ้านเงียบเชียบเรียกรินไปก็ไม่มีเสียงตอบรับชาวบ้านมองหน้ากันและชวนกันขึ้นไปบนบ้านพอไปถึงก็เห็นประตูบ้านเปิดอยู่ก็เลยชวนกันเข้าไปดูข้างในพอเข้าไปถึงก็เห็นรินนอนเหมือนหลับอยู่ผู้หญิงที่ไปช่วยงานด้วยเลยเอื้อมมือไปเขย่าปลุกแต่ก็ต้องชักมือออกมาอย่างเร็วและร้องออกมาอย่างตกใจสภาพที่เห็นเหมือนเธอนอนหลับแต่จริงๆแล้วรินสิ้นใจตายแล้วครับทุกคนมองรินด้วยความสงสารและแปลกใจเพราะงานที่รินบอกให้มาช่วยก็คืองานศพหรอกหรือนี่บางคนถึงกับน้ำตาไหลออกมาเลยครับในหมู่บ้านและละแวกใกล้เคียงไม่มีวัดจึงไม่มีพระที่จะมาทำพิธีให้ขณะที่กำลังจะเผาได้มีพระธุดงค์หนุ่มรูปงามรูปหนึ่งเดินเข้ามาบอกว่าจะทำพิธีเผาให้เมื่อเผาเสร็จชาวบ้านเลยถามว่าพระคุณเจ้ามาจากไหนเป็นใครหรือขอรับพระธุดงค์หนุ่มตอบชาวบ้านไปว่าอาตมาคือลูกชายของแม่รินกับพ่อเด็กเมื่อทุกคนได้ฟังถึงกับชะงักนิ่งลูกชายรินหรือขอรับชาวบ้านคนหนึ่งถามออกมาพระหนุ่มพยักหน้าและเล่าให้ฟังว่าตนคือลูกชายของแม่รินและพ่อเด็กแต่พ่อของเขาถูกนักเลงหัวไม้3 คนฆ่าตัดหัวทิ้งศพไว้กลางป่าแต่พอจะนำศพมาทำพิธีก็หาศพไม่เจอและรินไม่ใช่สาวรุ่นอย่างที่ใครๆคิดพระธุดงค์หนุ่มบอกว่าเธออายุย่างเข้า50 ปีแล้วและที่แม่รินบอกว่าอยู่กับสามีก็คือพ่อนั่นเองเพราะเมื่อพ่อตายแล้วก็ไม่ไปไหนยังคงอยู่กับแม่เพื่อรอรับแม่ไปกับท่านเมื่อเธอสิ้นอายุไขนั่นเองครับท่านเคยฟังเรื่องราวแบบนี้ไหมครับถ้าเคยแชร์กันได้นะครับ
คลิปหน้าผมจะนำเรื่องเล่าดีๆ หลอนๆ มาเล่าให้ฟังอีกนะครับ ถ้าชอบฝากติดตามช่องไทยสารแนด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ